ครับสวัสดีครับใส่กระชายได้หลายใส่กระชายหลายมันจริงหอมกินครับโอ้ครับผักได้หลายครับผมฝากติดตามนะครับไอโจชาแนลเนาะสวัสดีครับผมกินเดียวฮาเฮบายโจชาแนลครับสวัสดีทุกๆคนครับผมสวัสดีไปยังคนที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับเด้อวันนี้ไอโจกับพามาเก็บบรรยากาศครับบ้านๆครับบ้านนอกธรรมชาติดีมีแต่เสียงนกเสียงกาแล้วก็ข้างหลังนี่ก็จะเป็นแม่น้ำครับเป็นคลองอ่างเก็บน้ำครับผมข้างหลังสิก็จะมีนกเป็ดน้ำหลายชนิดครับลอยเต็มเห็นบ่ลอยอยู่ในน้ำมันผู้ใดเห็นเนี่ยอาจสิเบิ่งบ่ค่อยชัดปานใดเพราะว่ามันสิกล้องมันอาจสิซูมบ่ถึงลอยในน้ำอยู่เนาะบ่เป็นหยังครับบ่เกี่ยวกับเฮาครับก็เอาบรรยากาศไปก่อนวันนี้ครับนำเสนอครับเมนูยำครับยำมื้อนี้เฮาสิมายำเดี๋ยวให้เบิ่งว่าสิยำอีหยังเอาผู้ใดทายถึง ทายบ่ถูกเสร็จแล้วทายบ่ถูกก็สิเฉลย ยำแมงกะพรุนครับผมแมงกะพรุนครับใบโจมีแมงกะพรุนครับการยำนี่ก็บ่ยากครับผักที่ใช้ครับง่ายๆครับแนะนำไปเลยนี่ครับมะเขือเทศหอมหัวใหญ่ขึ้นช่ายครับมีซ้ำนี่แหละแล้วก็นี่เห็นบ่ดูกันให้ชัดๆเป็นแสบแต่เทลงนี่กันได้กินความหอมแล้วแต่ก็ว่าเป็นอย่างมันจะได้ถึงเวลานี่ทีเด็ดเราอยู่นี่ครับน้ำจิ้มรสเด็ดฝีมือโจเองครับราดเข้าไปครับแล้วก็นี่ครับถั่วเกลือเป็นไงทำง่ายครับเมนูนี้ทำไม่ถึง1 นาทีก็เสร็จแล้วคลุกเข้าให้เข้ากันครับโอ้โหสุดยอดนี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับพอเข้ากันเสร็จเทใส่จานครับใส่ถาดครับมื้อนี้ไปลักถาดวัดมาอีกแล้วโอ้ว่ากันเนาะใส่ถาดวัดใส่ก่อนช่วงนี้สุดยอดเป็นไดเป็นมือโจมาตรฐานนะโรยอีกรอบหนึ่งแซ่บเลยมาครับจังก็ขอกระปามาพร้อมกันหรือยังหน้าตายำสุดยอดเลยแต่แซ่บเนาะหอมนี่ครับกินกับผักกาดหลายๆครับฮอนี่สุดยอดเมนูทีเด็ดถอนแท่งทิ่มตาซะเนาะนี่ครับดูกันจะอีก1 รอบนี่เป็นไงแซ่บแน่นอนการันตีความมันโดยโจชาแนลนี่ลองซิมเบิ่งบ่เสือเป็นคาโมโอครับเหมาะกับทุกคนนะครับสำหรับคนที่เตรียมกระเพาะปลามากินพร้อมกันแซ่บ
นนี้เป็นกรอบๆครับพอผสมเข้ากับเครื่องยำแล้วก็ผักต้นหอมบะแมนหัวหอมที่แบบมีรสชาติหวานและเผ็ดบวกกับน้ำจิ้มเขาเผ็ดจังหน่อยนี่โอ้โหเข้ากัน แล้วก็แกมจังหน่อยสุดยอดแล้วเราก็แก้มกับผักลงโตเมื่ออากาศก็ดีกับข้าวก็อร่อยคนดำเนินรายการก็มัดคำเสียเบายุบชิดยกถ้าคนเรียนสมัยก่อนกระบี่กระบองรุ่นโจเล่นกระบี่กระบองตอนเรียนประถมมัธยมต้นยุบชิดยกถือมีดาบเป็นดาบที่ว่าเป็นวายอ่ะพูดไปก็ไม่รู้หรอกแต่คนไม่ได้เรียนพวกเดี๋ยวนี้ลักสูตรกระบี่กระบองไม่เห็นเขามีสอนเลยหรือว่าไม่กระบอกหูมะเขือเทศสดๆนะสุดยอดหวานมันก็ตัวแหลกมาแล้วหัวเขียวด้วยเอาสบอดูด้วยความเพลิดเพลินนะครับ
อืมเสียงนกเสียงกาห้องวิกวักวิกวักเต็มไปหมดเลยวันนี้วันดีครับเป็นบอกเป็นห้องผักมีประโยชน์เด็กๆกินได้ผู้ใหญ่กินดีถามหน่อยมันปวดแขนมันถือไว้ทำไมเนี่ยตัวมันเค็มกรอบกรอบเต็มคำหมดภายในพริบตาเออ
มูกกระไรไลน์ก็บ่ทักมาหืมหืมบอกเจ้าของหรือเปล่าวะ โอเคครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมช่องไอโจชแนลครับฝากไว้ครับรับรีวิวผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆครับผู้ใดสนใจกระแท็กแอดมาไลน์ ID Facebook Messenger เบอร์โทรศัพท์ต่างๆมีข้อมูลครับอยู่ในข้อมูลใต้คลิปมีความหวังดีให้กับทุกๆคนครับผมไม่ว่าคลิปจะออกมาดีหรือไม่ดีก็ทำจากใจครับโอเคขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ